คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมตื่นมาก็เหนื่อยทั้งที่นอนครบวันหยุดก็พักแต่ทำไมยังไม่หายล้ากันนะหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่กายที่เหนื่อยแต่ใจเรากำลังล้าโดยไม่รู้ตัววันนี้เรามาดู5สัญญาณที่กำลังบอกว่าใจเราล้าไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดากันค่ะ1ค่ะสมองตื้อคิดอะไรไม่ออกทั้งที่งานก็ไม่ได้ยาก2อารมณ์แปรปรวนง่ายหงุดหงิดแม้แต่เรื่องเล็กน้อย3ค่ะอยากอยู่คนเดียวไม่อยากคุยกับใครทั้งที่ปกติก็ชอบเข้าสังคม4ความสุขหายไปแม้เจอสิ่งที่เคยทำให้ยิ้มได้5ค่ะนอนครบนะคะแต่ก็เหมือนยังไม่ได้นอนตื่นมาก็ล้าเลยภาวะใจล้าคือการที่สมองรับภาวะทางอารมณ์มากเกินไปจนแม้ร่างกายจะพักแต่ใจยังตื่นตัวตลอดเวลาวิธีเริ่มที่ง่ายที่สุดค่ะคือตั้งเวลาหยุดคิดช่วงสั้นๆในแต่ละวันหรือเขียนรวมถึงพูดความรู้สึกกับใครสักคนรวมทั้งฝึกปล่อยใจให้เฉยๆบ้างโดยไม่ต้องทำอะไรเลยและใช้การคุยกับนักจิตวิทยาช่วยดูแลสุขภาพใจคุณนะคะ